สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะมาแล้วค่ะกับสายด่วนแมวขาวดาวหวยนะคะสายด่วนแมวขาววันนี้นะคะมีอะไรบ้างในเทปนี้มีบนตัวเดียวของต่อกฤษณะรู้สึกว่าต่อกฤษณะงวดก่อนที่เรานำเสนอไปจะมีแค่เลขล่างใช่ไหมตอนนี้บนตัวเดียวมาแล้วนะคะมาดูกันว่าบนตัวเดียวต่อกฤษณะเป็นเลขอะไรนะคะมีนกตาทิพย์มีคอคนชี้โชคพร้อมแล้วหรือยังพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะหลายๆท่านนะคะถามหาว่าเมื่อไหร่นะคะแมวขาวจะทำ15สำนักดังเลขบน15สำนักดังเลขล่างแล้วก็30ปกนะคะพรุ่งนี้ได้ดูแน่นอนนะคะ15สำนักดังก่อนนะคะเดี๋ยวขอดูว่าเป็นเลขบนหรือเลขล่างจะอัปเดตให้พรุ่งนี้มารืนนะคะ15สำนักดังจะ2วันแล้วก็ตามด้วย30ปกอีก1วันนะคะหลังจากที่เราชมสูตรสรุปนะคะซึ่งสูตรสรุปบอกเลยว่าเลขแตกกระจายมากนะคะวันนี้งวดนี้เนี่ยสูตรสรุปเลขแตกกระจายมากจริงๆเนาะคือไม่เอาจริงๆนะแมวขาวแบบรู้สึกว่ามันอาจจะวันๆหน่อยนึงไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราขอไปดู15สำนักดังทั้ง2วันก่อนทั้ง2เทปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวสรุป30ปกน่าจะมีอะไรที่เด่นชัดขึ้นมาอีกนะคะเอาล่ะมาดูบนตัวเดียวต่อกฤษณะก่อนบนตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยใบแรกใบแรกเป็นคอคนชี้โชคนะคะคอคนชี้โชคมาดูคอคนกันก่อนว่า16ตุลาเนี่ยหวยออกอะไรนะออก564ใช่ไหม564กับ15นะคะ1พฤศจิกายนงวดเมื่อกี้นี้ออก375เนาะกับ79ดูซิ564ยังเข้า4ตัวหนึ่งเข้า5ตัวหนึ่งนะเข้า5กับ4เลยนะคะพอคนชี้โชคงวดนี้เข้าทั้ง5เข้าทั้ง4นะคะเลขล่างไม่เข้าเลขล่างให้7มาเลขล่างให้7มาแต่เข้า15เลขล่างไม่เข้านะไปดูงวดวันที่1พฤศจิกายนให้3กับ9เข้าแค่3ตัวบนนะคะเข้าตัวเดียวเลข3นะคะแต่ถ้าไอตัว2ตัวเนี่ยเข้า35มานะคะขาดเลข7ไปส่วนล่างไม่เข้านะคะล่างไม่เข้าก็กากบาทมาดูคอคนชี้โชครอบนี้สิรอบนี้ให้อันนี้16นะคะนี่นะคะ16พยนะรอบนี้ให้4กับ8คุณผู้ชม4กับ8ตรงกับพลังบวกนะคะ4กับ8ข้างล่างเป็น0กับ9พี่เลขล่างที่น่าสนใจนะคะเลข9แล้วกันอะไรที่แมวขาวเขียนไว้น่าสนใจนะคะ48กับเลข9นะคะพอให้0กับ9เนี่ยเขาเด่น0แต่ทำไมไม่มี09นี่ก็งงเหมือนกันนะเนาะมันควรจะมี09ด้วยไหมแต่ไม่เป็นไรในเมื่อเขาไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเลข9เลยนะคะเราก็เอาแค่เลข9วิ่งไปแล้วกันเนาะแล้วก็ด้านบน48เนี่ยเขาเด่น4อยู่แล้วนะคะตามพลังบวกเลยนะคะ48นี่คือเลขตามพลังบวกเลยก็ตัวจับนะคะ489ไม่ค่อยอยากจะเขียนเท่าไหร่เอา489ได้นะคะอย่าลืม849เนาะอย่าลืม846แล้วกันนะ846 6กับ9มันคือตัวเดียวกันนะคะเอาล่ะนี่คือคอคนชี้โชคในงวดนี้นะคะก็ยังอยู่ในโทนเลข4เลข8นะคะเลขบนนี่ไงต่อกฤษณะตัวเดียวนะคะต่อกฤษณะตัวเดียวอันนี้เลขล่างนะฝั่งนี้คือล่างนะคะแมวขาวพูดไปแล้วนะคะเลขล่างคือเลข8นี่ที่เขาให้นะส่วนเลขบนต่อกฤษณะออกตัวเดียวเนี่ยย้อนกลับไปดูนะคะเขาให้ตัวเดียวมันก็เข้าตลอดนะของต่อกฤษณะ1 2 3 4 5 6 7งวดแล้วนะคะคุณผู้ชม7งวดแล้วนะที่ต่อกฤษณะเข้าตัวเดียวรอบนี้ให้เลข4ค่ะให้เลข4รอบนี้ให้เลข4ตามพลังบวกเช่นเดียวกันนะคะคอคนก็ให้เลข4ต่อกฤษณะก็ให้เลข4นะโอเคดูไปก่อนนะคะนี่คือเลขบนของต่อกฤษณะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตจากต่อกฤษณะมาอีกเดี๋ยวแม่ขานำมาเสนอให้นะคะเดี๋ยวนำเสนอให้มาดูนกตาทิพย์สินกตาทิพย์นะคะอันนี้งวด1ตุลาคมงวด1ตุลาคมหวยออกใช่ไหมใช่1ตุลาคมหวยออก197กับ59เขาให้6
61 636งวดนี้ไม่เข้านะคะ1ตุลาคมไม่เข้ามาวันที่16ตุลา16ตุลาหวยออกอะไร5 6 4กับ15ใช่ไหมรอบนี้หวยเข้า16ตุลาหวยเข้าพอมา16ตุลานี่16ตุลาหวยเข้า1 พย1 พย1 พยข้อมูลหายเดี๋ยวแมวขาวขอหา1 พยก่อนนะคะรอแป๊บนึงขอไปปริ้น1 พยแป๊บเดียวนะคะเอาละค่ะมาแล้วไปปริ้นมาแล้วนะคะนี่คือ1 พยอันนี้มันเป็น16ตคเรามันซ้ำกันมาเนาะ1 พยสถิติของนกตาทิพย์นะคะ1 พยหวยออกอะไรเมื่อกี้นี้ใช่ไหม375กับ79นกตาทิพย์ไม่เข้าเลยนะคะไม่เข้าเลยแต่มันมีสถิติที่น่าสนใจทำไมแมวขาวต้องเอามาถึง 3-4 อันสถิติมันก็คือเข้าไม่เข้าไม่เข้าคือมันเป็นงวดเว้นงวดนะคะนกตาทิพย์จะออกประมาณเนี้ยจะเป็นงวดเว้นงวดเว้นงวดนะคะเพราะฉะนั้นงวดล่าสุดไม่เข้างวดต่อมาเนี่ยมันมีโอกาสนะคะงวดนี้นะคะ16พยปูมาซะนานเลยนะคะปูมาซะนานเพื่อที่จะบอกว่ามันอาจจะเป็นงวดเป็นงวดนั่นเองนะคะนกตาทิพย์16พยนะตรงนี้นะคะเขาให้7มามี7อะไรบ้างมี71 72 76 77รอบนี้ระวังเบิ้ลด้วยนะคะเลขล่างนะเลข7น่าสนใจอยู่นะเอาไปเล่นล่างนะคะกลุ่มเลข7แมวขาครบน่าจะล่างนะคะเลข7ตัวนี้ในงวดนี้นะคะน่าจะล่างเพราะมันเป็นเลขคีย์ใครที่ติดตามนกตาทิพย์อยู่ก็ลองดูตามนี้ได้เลยนะคะ71 72 76 77แต่76ก็ดูสวยงามไม่แพ้77เลยนะหรือใครมี7อะไรแนะนำไหมนะคะมี7อะไรแนะนำแจ้งแมวขาวได้เลยเนาะเอาล่ะรอบนี้สายด่วนน่าจะมีประมาณนี้ที่น่าสนใจจริงๆก็จะเป็นหวยบนตัวเดียวต่อกฤษณะบนตัวเดียวต่อกฤษณะอย่าลืมนะคะเลข4หรือจะเป็นคอคนชี้โชคก็เลข4เหมือนกันเป็น48ด้วยนะคะเป็น48ด้วยนะเอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสายด่วนในบ่ายวันนี้บ่ายหรือยังไม่บ่ายก็เที่ยงแหละเทปจะออนนะคะก็ไม่รู้ว่ามันออนบ่ายหรือออนเที่ยงน่าจะเป็นประมาณเนี่ยบ่ายเที่ยงนะคะสำหรับสายด่วนแมวขาวนะคะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในช่วงเย็นเนาะว่าสายด่วนวันนี้จะมีอะไรนะคะเอาไว้แล้วก็อย่าลืมนะคะวันพรุ่งนี้นะคะ15สำนักดังติดตามได้เลยอาจจะเป็นเลขบนไม่ก็เลขล่างนะคะลองดูนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย